ตื้นลึกเลยไอ้ตื้นและยาวอ่ะเด็กวิ่งไม่ได้เลยถูกใจเลย เอานี่ให้ ใจมากอะไรคะน้ำมันตื้นแล้วมันใสมาม่าถามชอบไหมชอบไหมครับลูกสาวนี่เนี่ยขึ้นมาแล้ว คุณเจ้าของใครอ่ะโอ้คุณเจ้าของใคร โอ้มีเจอหอยด้วยเอาไปฝากมาม่าไปฝากมาม่าอ้าวแม่มาสวยไหมคลื่นเนี่ยเขาเรียกคลื่นทะเลอะคุณนั่งลงคลื่นดีนะแดดไม่แรง อะไรโอ๊ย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 ชอบไหมลูกโอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ดีใจเดินใหญ่เลย ยังเลยไม่ได้ซื้อลูกเลยเอ้ยฉันว่าตรงนี้มันเหมาะกับการพาลูกมามันเด็กอะ พัทยาไม่หรอนะ น้ำสะอาดด้วย พัทยาไม่น่าเล่นบนไม่สัดน้ำบนไม่สัดน้ำบนเค็มไปตรงโน้นลูกทรายมันไม่นิ่มตรงนี้มันไม่นิ่มเท้าไปทางโน้นโอเคดำแน่ดีอ่ะเดี๋ยวเอาเสื้อมาคลุมเสื้อมาสวมเสื้อที่ใส่มา จะเปลี่ยนชุดให้น้องดีแล้วจะเปลี่ยนดูมันไม่กลัวเลยหนูดูถ้าเป็นหนูไม่ใช่มันไม่กลัวน้ำเลยดูดินี่เก็บหอยไปฝากมาม่าเลยอันนี้ก็มาม้าพลาดแล้วมาม้า